กิฟติดหัวจะหลุดแล้วลูกไม่ให้นั่งถ่ายรูปดีๆค่ะนั่งลงแล้วทำไมล่ะคะไม่ต้องไปทักทายเขาหรอกเขาแค่ขับรถผ่านอันนี้ทักทายเขาทำไมคะลูกอะไรอะเขาไปแล้วค่ะจะทักทายเขาเลยลูกจะพูดอะไรกับเขาฮะหนูเขาเข้าบ้านเขาแล้ว